นุ่มมากละลายในปากในคลิปมีการสาธิตการอบด้วยหม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมันให้ดูด้วยแต่จะเป็นชิ้นเล็กนะแถมช่วงท้ายมีเทคนิคการปั๊มหน้าขนมด้วยตราปั๊มร้อนไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยวันนี้ป้าใช้พิมพ์เค้กขนาดความกว้างอยู่ที่6นิ้วใครใช้พิมพ์ถอดก้นหรือพิมพ์ที่มีรอยต่อซึ่งน้ำอาจจะซึมเข้าไปได้ให้นำฟอยล์มาห่อที่พิมพ์ก่อนใช้นะด้านในของพิมพ์ไม่ว่าจะใช้พิมพ์แบบไหนก็ตามให้ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบให้ทั่วนำไข่ไก่มา4ฟองในคลิปนี้ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2แยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันอย่าให้ไข่แดงปนไปในไข่ขาวเด็ดขาดไม่มีไข่เบอร์2ชั่งน้ำหนักเอาก็ได้ค่ะใช้ไข่แดง70กรัมไข่ขาว130กรัมอาจจะบวกลบได้นิดหน่อยนะคะเพราะว่าไข่แต่ละฟองน้ำหนักไม่เท่ากันเนาะจากนั้นนำชามผสมมาอีก1ใบร่อนแป้งเค้กยี่ห้ออะไรก็ได้ลงไป80กรัมหรือครึ่งถ้วยตวงกับ2ช้อนโต๊ะเทนมใส่ลงไป60 ml ใช้นมกล่องได้นมขวดได้นมโรงเรียนก็ได้น้ำมันพืช90 ml หรือ6ช้อนโต๊ะถ้าจะชั่งก็ประมาณ72กรัมคลิปนี้ใช้น้ำมันมะพร้าวน้ำมันอื่นๆได้ไหมป้าได้นะคะแต่ว่าหน้าขนมมันอาจจะออกมาแตกต่างกันนะอย่างเช่นป้าทดลองใช้น้ำมันปาล์มทำออกมาได้ค่ะแต่หน้าขนมมันจะมีรอยแตกเล็กๆมากกว่าการใช้น้ำมันมะพร้าวคนตัวแป้งนมแล้วก็น้ำมันพืชให้เข้ากันคนไปแล้วเนี่ยตัวแป้งมันอาจจะดูเหมือนเป็นเม็ดๆไม่ต้องตกใจนะจ๊ะใส่ไข่แดง4ฟองที่เตรียมไว้ลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลา1ช้อนชาคนให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปตีไข่ขาวกับน้ำตาลทรายกันแต่ก่อนจะตีไข่ขาวนำน้ำใส่หม้อแล้วต้มเตรียมไว้เลยค่ะนำไข่ขาวที่เตรียมไว้มาใส่น้ำมะนาวลงไปเศษ1/4ช้อนชาใช้น้ำส้มสายชูแทนได้ใช้น้ำเลมอนแทนได้ไม่ใส่เลยก็ได้ถ้าเกิดว่าไข่ไก่ของเราสดมากๆเติมน้ำตาลทรายลงไป60กรัมหรือ5ช้อนโต๊ะตีส่วนผสมด้วยความเร็วกลางไม่มีเครื่องตีใช้ตะกร้อมือได้ไหมถ้าตีไหวก็ได้ค่ะเมานิดนึงนะคะการทำเค้กตัวนี้เนี่ยบางคนอาจจะใช้วิธีการอุ่นน้ำมันก่อนที่จะเทลงไปในส่วนผสมเขาบอกว่าการอุ่นน้ำมันจะช่วยให้เนื้อเค้กเนี่ยฟูกว่าแล้วก็ฉ่ำกว่าใครอยากลองด้วยวิธีอุ่นน้ำมันก็ทำได้นะจ๊ะสำหรับป้าส่วนตัวป้าว่าไม่อุ่นเนื้อมันก็โอเคแล้วขี้เกียจนั่นแหละเอาง่ายๆจริงๆป้าจะตีไข่ให้ตั้งยอดแข็งประมาณนี้ค่ะตีแข็งไปตอนล่อมไข่ขาวเข้ากับส่วนผสมยากรวมถึงบางครั้งหน้าขนมอาจจะมีรอยแตกมากขึ้นได้เมื่อได้ไข่ขาวระดับที่ต้องการแล้วอาจจะตีด้วยสปีดต่ำอีกสัก30วินาทีฟองไข่ขาวจะได้เนียนๆใครตีไข่ขาวตั้งยอดอ่อนเกินไประวังเนื้อขนมที่ได้จะออกมาค่อนข้างแบนไม่ขึ้นฟูนะนำไข่ขาวที่ตีได้ใส่ลงไปในส่วนผสมของไข่แดงอย่าเพิ่งเทรวดเดียวหมดนะคะแบ่งมาใส่สัก1 ใน 3ก่อนผสมให้เข้ากันโดยใช้ตะกร้อมือช่วยตะล่อมเมื่อเข้ากันแล้วนำส่วนไข่ขาวที่เหลืออยู่ใส่ลงไปอีกครึ่งหนึ่งผสมให้เข้ากันโดยใช้ตะกร้อมือช่วยตะล่อมเบาๆใครถนัดใช้พายยางก็ใช้พายยางได้ตอนตะล่อมนะคะใช้ตะกร้อมือกวาดแล้วก็พลิกข้อมือพยายามอย่าเขย่าตะกร้อมือเนื่องจากว่าเนื้อขนมอาจจะมีฟองอากาศขนาดใหญ่เกิดขึ้นได้จากนั้นใส่ไข่ขาวส่วนที่เหลืออยู่ลงไปให้หมดคนตะล่อมให้เข้ากันช่วงสุดท้ายใช้พายยางช่วยเก็บรายละเอียดเนื่องจากว่าส่วนผสมบางส่วนอาจจะติดอยู่ที่ขอบด้านข้างหรือที่ก้นของโถเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเทลงไปในพิมพ์ที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะใช้พายยางช่วยเกลี่ยด้านบนของเค้กสักนิดนึงกระแทกพิมพ์ 2-3 ครั้งนำน้ำที่ต้มเตรียมไว้มาเทลงไปในถาดที่รองพิมพ์เทน้ำร้อนในถาดให้สูงประมาณครึ่งเซนถึง1 เซนถ้าเทเยอะมากระวังก้นขนมมันจะแฉะนำเค้กเข้าอบที่150องศาเซลเซียสป้าใช้ไฟบนล่างไม่ได้เปิดพัดลมนะคะก่อนนำขนมเข้าอบอย่าลืมเปิดเตาอบวอร์มให้เรียบร้อยก่อนนะป้าอบขนมเป็นเวลา70นาทีซึ่งจะบอกว่าเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นระยะเวลาที่ใช้อบอาจแตกต่างกันใครทำแล้วรู้สึกว่าก้นขนมมันแฉะเกินไปสามารถนำถาดรองน้ำออก
แล้วอบต่ออีกสัก 5-10 นาทีหรือจนสุกตามต้องการได้ หลังอบเสร็จจะมีน้ำเหลืออยู่ในถาดนิดหน่อย จับพิมพ์กระแทกกับพื้นสัก 2-3 ครั้ง ตัดกระดาษรองอบส่วนที่สูงเกินพิมพ์ออก คว่ำพิมพ์บนกระดาษไขรองอบ หาอะไรรองด้านล่างด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหน้าเค้กเป็นรอย ดึงพิมพ์ออกนำตะแกรงมารองแล้วพลิกกลับด้านขนมอีก1 รอบ แกะกระดาษไขออก ขั้นตอนพวกนี้แนะนำให้ทำตอนที่เค้กยังร้อนๆอุ่นๆอยู่ เพราะว่าถ้าทิ้งเค้กไว้ในพิมพ์นานตัวเค้กเขาจะแฉะนะคะ บอกไว้นิดนึงค่ะถ้าเราไม่ใช้ถาดหรือเขียงรองเค้กตอนที่พลิกกลับด้านเค้กเนี่ยห้าวหาญใช้มือรองแบบป้าบอกเลยค่ะว่าหน้าเค้กนะมันจะเป็นรอยบุ๋มเพราะว่าแรงกดจากมือเราเห็นไหมไม่สวยเลยแง่ป้าหนูไม่มีพิมพ์วงกลมไม่มีพิมพ์6 นิ้วใช้พิมพ์ไซส์อื่นทรงอื่นได้ไหมได้ค่ะอย่างในรูปตอนนี้นะเป็นพิมพ์ขนาด7 นิ้วค่ะเป็นทรงสี่เหลี่ยมอบทุกอย่างเหมือนกันเลยนี่เห็นไหมออกมาก็สวยอยู่ทำขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกับพิมพ์วงกลมได้เลยนะคะแต่ถ้าพิมพ์ไซส์ห่างจากนี้มากเนี่ยอาจจะต้องปรับระยะเวลาที่ใช้อบเอาเองนะการอบด้วยหม้ออบลมร้อนป้าจะทำเป็นเค้กไซส์เล็กนะคะไซส์ใหญ่ยังไม่เคยทำวอร์มหม้ออบลมร้อนให้เรียบร้อยตามคู่มือนำเค้กวางบนถาดที่มีน้ำร้อนเหมือนกับการอบด้วยเตาอบเลยนำขนมเข้าอบด้วยไฟ130 องศาเซลเซียสเป็นเวลา35 นาทีจากนั้นสังเกตดูนะคะถ้าน้ำร้อนที่อยู่ในถาดด้านล่างยังคงมีอยู่ให้เอาถาดน้ำร้อนออกอบแต่ตัวเค้กอย่างเดียวต่ออีก 5-10 นาทีหรือจนกระทั่งสุกตามต้องการแต่ถ้าน้ำร้อนที่มันอยู่ในถาดด้านล่างแห้งดีแล้วก็ไม่ต้องย้ายถาดออกค่ะอบต่อไปได้เลยอีก 5-10 นาทีหรือจนกระทั่งสุกการอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันทำขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกับการอบด้วยหม้ออบลมร้อนได้เลยค่ะเค้กไซส์นี้นะป้านำตัวสูตรเค้กที่ให้ไปอะค่ะมาหารด้วย4แล้วแบ่งใส่พิมพ์ทั้งหมด2 อันเสร็จเรียบร้อยใครจะใช้พิมพ์ไซส์อื่นปรับระยะเวลาที่ใช้อบเอาเองนะคะป้าไม่ได้เทสไว้ถ้าใครจะปั๊มหน้าขนมให้ใช้ตราปั๊มร้อนแบบนี้นะShopee Lazada ก็มีขายร้านค้าออนไลน์หลายๆร้านก็มีขายนำตราปั๊มร้อนอังกับไฟอังจนร้อนวิธีการเทสว่าความร้อนใช้ได้หรือยังนำกระดาษทิชชู่แบบหนาอันนี้เป็นกระดาษทิชชู่ที่เขาเอาไว้ซับมันอาหารนะคะพับหลายๆทบหน่อยแล้วเอาตราปั๊มร้อนทาบลงไปถ้ามีรอยจางๆแบบนี้ความร้อนเหมาะกับการปั๊มบนหน้าของเค้กไข่แล้วค่ะนำตราปั๊มร้อนแปะลงไปบนหน้าเค้กได้เลยวางเบาๆนะคะไม่ต้องกดแรงมากเค้กชิ้นที่เห็นนี้เป็นเค้กที่ป้าใส่ถาดความกว้าง7 นิ้วจะเห็นได้ว่าตัวเนื้อเค้กจะออกมาเตี้ยกว่าชิ้นที่เป็นวงกลมอันนี้ค่ะเพราะว่าเจ้าเค้กวงกลมอันนี้ใช้พิมพ์ที่มีความกว้างแค่6 นิ้วการทำเจ้าเค้กตัวนี้เตือนไว้นิดนึงนะคะหลังจากตีส่วนผสมใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วรีบนำเข้าอบทันทีอย่าตั้งทิ้งไว้นานค่ะเดี๋ยวเค้กจะแฟบดังนั้นก่อนลงมือเตรียมส่วนผสมทั้งหมดเปิดเตาอบวอร์มรอไว้เลยนะถ้าใครลนตราปั๊มร้อนจนกระทั่งร้อนจัดแบบนี้เมื่อลองปั๊มบนหน้าเค้กนะคะบอกเลยค่ะว่าหน้าเค้กจะหลุดติดกับตราปั๊มออกมาอันนี้คือร้อนจัดมากๆมันจะเป็นควันแล้วก็ไหม้แบบนี้เลยจ้าถ้าร้อนน้อยลงมานิดนึงมันก็จะลอกติดมาอยู่ดีนำตราปั๊มร้อนไปแช่น้ำให้หายร้อนแล้วใช้ฝอยขัดหม้อนะคะขัดให้เกลี้ยงจากนั้นลนไฟใหม่จนกระทั่งได้ความร้อนที่เหมาะสมแล้วค่อยมาปั๊มกับเค้กเด้อตัวเค้กนี่นะเนียนนุ่มละมุนลิ้นละลายในปากอร่อยจริงๆค่ะสูตรนี้หวานไม่มากด้วยถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบเค้ก1 สูตรหรือเจ้าเค้กก้อนกลมๆที่เห็นอยู่ในรูปตอนนี้1 ก้อนนะคะแป้งเค้ก3 บาท 40 สตางค์น้ำมันพืช6 บาทไข่ไก่16 บาทนม3 บาทกลิ่นวานิลา2 บาทน้ำตาลทราย1 บาท 50 สตางค์น้ำมะนาว25 สตางค์รวม31 บาท 79 สตางค์ต่อ1 สูตรหรือ1 ก้อนกลมแบบในรูป
ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกทีและในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้นอะไรไม่ได้เขียนแปลว่าไม่ได้คิดให้นะแล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจีปาถาอื่นๆค่าถุงค่ากล่องด้วยล่ะถ้าใครทำขายแล้วใส่กล่องตัวนี้ทำแล้วป้าทดลองเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้3 วันยังโอเคอยู่นะคะนานกว่านี้ไม่ได้ลองนอกตู้เย็นก็ไม่ได้ลองเก็บไว้จ้าตัวขนมนะถ้าอบด้วยไฟแรงเกินไปหรือว่าใส่น้ำด้านล่างน้อยเกินไปหน้าขนมอาจจะแตกได้แบบนี้นะคะส่วนเค้กชิ้นนี้ป้าใช้น้ำมันปาล์มเป็นส่วนผสมค่ะรู้สึกว่าหน้าเขานะคะมันจะแตกเป็นริ้วๆแบบนี้ไม่เกี่ยวกับว่าอบจนสีเข้มนะตอนสีอ่อนๆก็เห็นริ้วรอยแล้วค่ะป้าทดลองทำมาด้วยน้ำมันปาล์มเนี่ยไม่ต่ำกว่า3 ก้อนได้ผลออกมาแบบนี้ทุกก้อนเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครจะทำกินเองเล่นๆไม่ได้สนใจว่าหน้ามันจะแตกหน้ามันจะไม่สวยจริงๆการใช้น้ำมันปาล์มเนื้อขนมก็ออกมานุ่มดีนะคะอันนี้พูดเรื่องที่ว่าเอามาทำได้นะไม่ได้กล่าวถึงเรื่องผลดีผลเสียต่อสุขภาพใดๆเรื่องของผลดีผลเสียต่อสุขภาพศึกษาเพิ่มเติมกันเอาเองนะคะหน้าขนมชอบสีเข้มสีอ่อนปรับลดเพิ่มระยะเวลาในการอบเอาเองนะคะสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ